ายหนังเสร็จก็มานั่งเล่นชิวๆริมทะเลครับทุกคนตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มตกดินแล้วครับไปชมกันเลยครับเด้อโต้ใครเยี่ยมบรรยากาศดีมากเลยครับมือมีกล้องไปรอด
พี่โอกับพี่ตือก็มานั่งเล่นชิวๆนะครับ ถ่ายรูปเล่นครับทุกคน